ครับสำหรับ3คำถามที่มาทางเว็บในวันนี้นะครับคำถามแรกก็เป็นเรื่องของหวยออนไลน์ความจริงเรื่องนี้ก็มีโอกาสชี้แจงพูดคุยกันหลายครั้งนะครับผมได้เรียนว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้พยายามรักษาจุดยืนแล้วก็แนวนโยบายซึ่งเคยพูดเอาไว้ตั้งแต่เป็นฝ่ายค้านว่าผมไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการทำหวยออนไลน์ผมไม่ได้คิดว่าหวยออนไลน์จะเป็นตัวที่แก้ปัญหาหวยใต้ดินได้นะครับเพราะว่าเคยมีประสบการณ์เห็นได้ชัดเจนแล้วว่าหวยบนดินก็ไม่สามารถทำให้หวยใต้ดินหมดไปขณะเดียวกันเงินที่จะได้จากหวยออนไลน์นั้นไม่คุ้มกับปัญหาสังคมที่จะตามมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใดก็ตามที่เราส่งสัญญาณว่าการพนันบางรูปแบบนั้นถูกกฎหมายแล้วคนก็จะเข้ามาเล่นมากขึ้นพร้อมกันนั้นเด็กและเยาวชนเนี่ยครับก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกับช่วงที่หวยบนดินนั้นมีการศึกษาว่าเด็กและเยาวชนนั้นมาเล่นหวยเพิ่มขึ้นถึง 3-4 เท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมมีการตัดสินใจไปว่าจะต้องหาทางที่จะยุติโครงการนี้ส่วนเรื่องของปัญหาของสัญญานั้นขอเรียนอย่างนี้ครับว่าก็จะมีการเจรจาครับไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเอาเงินภาษีมาจ่ายให้นะครับทั้งหมดที่กำลังตั้งคณะกรรมการคณะทำงานขึ้นมาขณะนี้ก็คือเพื่อนำไปสู่ทางเลือกแล้วก็การเจรจากับทางบริษัทซึ่งผมเชื่อครับว่ามันมีทางออกแน่นอนในการที่จะแก้ปัญหานี้นะครับโดยที่มีผลกระทบในทางลบน้อยที่สุดครับแต่ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่สังคมไทยจะต้องตัดสินใจแล้วก็รัฐบาลควรจะได้ส่งสัญญาณที่ชัดเจนนะครับว่าสิ่งใดที่เราเห็นเป็นเป้าหมายที่เป็นสังคมที่พึงปรารถนาประการที่2ครับคำถามที่2ที่ถามมาก็เป็นเรื่องของผลงานรัฐบาลนะครับก็มีทั้งที่แสดงความคิดเห็นมาว่ายังไม่ค่อยพอใจนะครับผมก็น้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์แต่อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการทำงาน1ปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เราได้เห็นแน่นอนก็คือว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับพร้อมๆกับการได้ดำเนินนโยบายที่ประชาชนสัมผัสและก็ได้รับประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนฟรีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่าตอบแทนอสม.สำหรับใครที่เป็นห่วงเรื่องของเงินกู้นะครับผมอยากจะเรียนว่าจริงๆแม้ว่าจะมีการพูดกันถึงตัวเลขการกู้จำนวนมากอะไรต่างๆเนี่ยอยากจะเรียนให้เกิดความชัดเจนครับว่าจริงๆตัวเลขการกู้ยืมเนี่ยไม่ได้สูงอะไรมากมายเลยนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงของรัฐบาลนี้เนี่ยเราเอาโครงการเงินกู้หลายโครงการเนี่ยเข้าสู่การพิจารณาของสภาให้เกิดความโปร่งใสย้อนกลับไปดูได้เลยครับการกู้ปีที่แล้วเนี่ยแม้กระทั่งการออกพระราชกำหนดในการกู้เงินเนี่ยน้อยกว่าบางปีด้วยครับซึ่งเป็นปีที่ไม่มีวิกฤตเศรษฐกิจนะครับเช่นปี 2545 เนี่ยครับถ้าผมจำไม่ผิดกู้ไปรวดเดียว 700,000 ล้านนะครับแต่ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยครับที่กู้เงินไปแล้วเนี่ย 400,000-500,000 ล้านแล้วก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลทั่วโลกนะครับจำเป็นต้องทำเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าไม่มีการกู้เงินมากระตุ้นเศรษฐกิจนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงครับว่าประเทศก็จะเป็นหนี้อยู่ดีครับรัฐบาลก็จะเป็นหนี้อยู่ดีจากเศรษฐกิจที่ตกต่ำแล้วก็การจัดเก็บรายได้ภาษีไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้ความมั่นใจนะครับถามว่าไม่รู้จะหารายได้มาใช้หนี้หรือไม่เราเห็นผลแล้วนะครับพอเศรษฐกิจฟื้นตัวขณะนี้เนี่ยการจัดเก็บภาษีเกินเป้าครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของสัดส่วนของหนี้สาธารณะการบริหารทางด้านการเงินการคลังเนี่ยเราได้ดูอย่างรอบคอบระมัดระวังก็มั่นใจได้ครับว่าไม่ไปกระทบกับเรื่องของเสถียรภาพทางด้านการเงินการคลังของประเทศในระยะยาวครับส่วนคำถามที่3นะครับพูดถึงเรื่องของปัญหาการทุจริตแล้วก็อยากจะเห็นการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแบบที่ตั้งคุณหมอบรรลุครับทุกกระทรวงผมก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยระบบของการติดตามตรวจสอบเนี่ยมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่ากรณีของกระทรวงสาธารณสุขนั้นเนี่ยเมื่อมีข้อกล่าวหาแล้วก็มีความชัดเจนนะครับว่าระบุเจาะจงไปเลยว่าโครงการนั้นโครงการนี้มีปัญหาเนี่ยเราก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบเช่นเดียวกันครับในกระทรวงอื่นๆเวลาเกิดปัญหาเนี่ยครับผมก็จะสั่งให้มีการสอบอย่างที่กระทรวงพาณิชย์ก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของการโครงการไซโลนะครับของอกส.ก็ได้มีการสั่งให้มีการสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ขณะนี้ก็กำลังจะรายงานผลกลับมานะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมยืนยันครับว่าไม่ว่าจะเป็นกระทรวงไหนอย่างไรเนี่ยเราดำเนินการนะครับเพียงแต่ว่ารูปแบบของการสอบแล้วก็ธรรมชาติของเรื่องแต่ละเรื่องนั้นก็จะแตกต่างกันไปก็จะขอให้ความมั่นใจนะครับว่าผมจะไม่ปล่อยให้เรื่องของการทุจริตถ้าหากว่ามีการกล่าวหาเนี่ยผ่านไปเฉยๆจริงๆข้อมูลในหลายโครงการที่ประชาชนส่งมาแม้แต่ในทางเว็บเนี่ยผมก็ไม่เคยละเลยนะครับบางครั้งก็สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในระดับของกระทรวงได้นะครับแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นข่าวคราวมากนักก็ให้ความมั่นใจครับว่าผมยืนยันที่จะทำเรื่องนี้อย่างจริงจังและต้องขอบคุณที่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนที่เข้ามาชมเว็บนั้นมีความห่วงใยและก็แจ้งเบาะแสต่างๆเข้ามาครับ